ค่ะสวัสดีแฟนๆสุดสัปดาห์นะคะอิงฟ้าค่ะสวัสดีแฟนๆสุดสัปดาห์นะคะชาร์ลอตค่ะอันลิมิตเลยทุกเรื่องทุกมุมทุกเรื่องทุกมุมทุกการรับงานไม่มีลิมิตฟ้าในเรื่องก็เป็นบอสพลุค่ะก็คาแรคเตอร์จะมีความแสบๆซนๆแต่ว่ามีความแบบมีความซื่อๆใสๆอยู่ในนั้นด้วยก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่จะเป็นตัวดำเนินเรื่องในการเป็นบอสบริหารสาวๆที่อยู่ในนั้นที่จะต้องมาทำงานด้วยกันมันก็จะมีความวุ่นวายแล้วก็ความคอมเมดี้อยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะเลยค่ะของชาร์ลอตรับบทเป็นเรย์ค่ะก็จะเป็นคนที่ไปชวนเขามาเปิดบริษัทขึ้นมาด้วยกันโดยที่ไปเปิดที่ตึกของเรานี่แหละแต่สุดท้ายเราก็จะมีปมเกี่ยวกับตึกนี้อยู่ก็ต้องให้ทุกคนรอติดตามดูค่ะส่วนคาแรคเตอร์ก็จะเป็นคนแนวแบบแอบเจ้าเล่ห์นิดนึงแล้วก็จะมีความซนๆนิดๆหน่อยๆค่ะก็จะเป็นเหมือนแบบผู้ช่วยบอสฟลุกอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแบบช่วยกันตัดสินใจช่วยกันทำงานอะไรเงี้ยก็จะมีนักแสดงชายสมทบอยู่ประมาณ 1-2 คนในเรื่องที่จะมาแบบใน EP แรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดเริ่มต้นของการว่างงานของบอสฟุกมันจะมีพอยต์หลักอยู่ที่จะต้องมีนักแสดงชายที่เคยร่วมงานกันมาก่อนก็คือพี่ป่านมาสมทบในเรื่องนี้แล้วก็พอมารวมตัวในบริษัทก็จะเป็นผู้หญิงหมดเลยแม้กระทั่งแบบแม่บ้านหรือยามหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นผู้หญิงจริงๆก็คือความน่าดูของเรื่องนี้ก็ก่อนหน้านี้คือถ้ามองในพาร์ทของอิงลอดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่5และที่เราได้เล่นเรื่องที่4ที่5เนี่ยค่ะที่เราได้เล่นด้วยกันคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีความเป็นดราม่าเยอะมากหนักๆแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีความเบาสมองเยอะมากเพราะมันจะมาเป็นคอมเมดี้บวกกับความน่าดูก็คือเป็นเรื่องแรกของใครหลายๆคนที่เป็นคู่อื่นๆมันก็จะมีเคมีปีศาจของแต่ละคู่ที่แบบเคมีปีศาจใช่คือที่เราขนาดเราเป็นนักแสดงด้วยกันเรามองไปอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแบบคู่นี้มันน่ารักเนาะมันจะมีเคมีที่บางทีเขาเขินกันจริงหรือว่ามันเกิดขึ้นแบบเมจิกโมเมนต์นะตรงนั้นที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของแต่ละคู่แล้วพอมันมารวมกันมันก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยคนดูสามารถเลือกเสพได้เลยคุณชอบแนวไหนมันมีหลายแนวดูหลายคู่หลายแนวให้คุณได้แบบเลือกได้เลยชอบแบบแปลกชอบแบบตลกชอบแบบดูน่ารักสวยใสหรือชอบแบบความแบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลากหลายรสชาติให้คนได้เลือกดูในเรื่องนี้ค่ะแล้วก็แต่ละมิชชั่นที่ได้รับมาไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับบริษัทนี้ค่ะก็ต้องว่าใช่ค่ะจากลูกเขาเรียกว่าจากลูกค้าที่มาว่าจ้างเราก็ไม่ธรรมดาแน่นอนอันนี้จริงๆยอมรับมันคือบริษัทไม่จำกัดอันเนี้ยมันจะเป็นบริษัทที่งานทั่วไปอ่ะคนอื่นเขาจะไม่มารับแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาจ้างอะไรอย่างนี้แน่นอนอะไรเงี้ยเช่นจับกิ๊กก็ยังเบสิกใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้มันจะมี EP หนึ่งที่เป็นเหมือนแบบคุณยายท่านหนึ่งที่มีหลานแล้วก็รักหลานมากแต่หลานเนี่ยดันตกต้นไม้เสียชีวิตพร้อมกับลูกหมาแล้วไม่ทานข้าวเลยคือตรอมใจลูกหลานก็เลยอยากจะมาจ้างบริษัทเราว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเราก็เลยแบบจัดทำความเชื่อแล้วกันเรื่องร่างทรงมีพิธีกรรมขึ้นมาเพื่อให้แบบหลานได้มาเข้าสิงแล้วก็บอกกับคุณยายว่าแบบคุณยายกินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอีเวนต์หรือเป็นงานที่มันไม่มีบริษัทอื่นเขาทำแต่ว่ามิชชั่นไม่ซ้ำกันแน่นอนคือเรื่องมันก็จะมี10 EP ก็จะมีแต่ละ EP ก็คือตัวเมนหลักโอเคมันจะเป็นบอสพลุกับเลที่จะเป็นเจ้าของบริษัทแต่ว่าแต่ละ EP มันจะป๊อปอัพแต่ละตัวแต่ละคู่ขึ้นมาแก้ปัญหา EP นี้อ่ะก็จะเป็นเรามอบหน้าที่ปัญหานี้ดูจะเหมาะกับคู่นี้นะคู่โซแบบมีหน้าไปทำแล้ว EP นั้นมันก็จะเป็นพวกเขาที่จะป๊อปอัพในการฉายเรื่อง EP นั้นๆออกมาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือจะสำคัญแล้วก็เป็นตัวหลักทุกคนเลยค่ะเพราะว่าในการรับพนักงานเข้ามาในเรื่องนี้ความวุ่นวายมันอยู่ตรงที่แต่ละคนคือคนตกงานหมดเลยแล้วแต่ว่าปัญหาชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราเอาไอ้ปัญหาให้พวกนี้แหละมารวมตัวกันแล้วก็เวลาเจอปัญหาอะไรไอ้นี่ถนัดเรื่องนี้ไปเลยไอ้นี่ถนัดเรื่องนี้ไปอะไรเงี้ยเราก็จะมีหน้าที่คอยแจกแจงแล้วก็คุมงานมันยากแต่ว่าเป็นการยากที่สามารถคือมันไปคนเดียวไม่ได้การเล่นคอมเมดี้มันต้องไปด้วยกันทั้งหมดแล้วก็ทุกคนต้องมีไหวพริบอยู่พอสมควรในการที่จะส่งมุกโบ๊ะบะก็คือมันยากตรงที่จะเล่นยังไงให้ดูไม่เซตมาไม่ให้ดูเหมือนแบบว่าเรานับ1 2 3หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไม่เป็นจังหวะที่รู้สึกว่า
ผู้เขียนบทเขาเขียนมา ทุกคนต้องเล่นให้มันดูเลี้ยวมันก็เลยจะยากตรงนั้น คิดว่าอย่างที่บอกว่ามันต้องไปแบบบางทีมันป๊อปอัพขึ้นมาเองอินพอไว้ขึ้นมาเองบางทีก็อาจจะมีแมจิกโมเมนต์ณเวลานั้นให้กับผู้กำกับหรือว่าคนดู แต่ว่าที่ถ่ายมาคือคิดว่าทุกคนจะมีความแบบความคอมเมดี้ในตัวอยู่แล้วด้วยก็แค่ดึงมาใช้ในเรื่องนี้ค่ะก็ให้เราติดตามดูดีกว่า คือความโชคดีของนักแสดงในเรื่องนี้ทุกคนเลยอะคือมันไม่ได้ไกลเกินตัวของแต่ละคนมากๆอะไรเงี้ยค่ะส่วนมากทุกคนจะเล่นเป็นตัวเองหมดเลยมันก็จะมีช่วงเวลาเวิร์กช็อปให้ได้หามุมคอมเมดี้ของตัวเองก็คือผู้กำกับเขาก็จะดูว่าน้องคนนี้ถนัดสายนี้ถนัดสายนี้แล้วก็เอามาอัดแอปในเรื่องก็เลยกลายเป็นว่าน้องสามารถเล่นเป็นตัวเองกันได้แบบคาแรคเตอร์ต่างกันหมดเลยอะมี10 คนก็ไม่ซ้ำกันเลย10 คนอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้ยากมากสำหรับตัวละครในเรื่องนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือยากตรงที่แบบจะเล่นยังไงให้ดูตลกธรรมชาติแค่นั้นเองค่ะมี ก็มีความโก๊ะความอะไรในบางทีแล้วก็จะข้างนอกจะดูเหมือนมีความห้าวนิดหนึ่งแต่จริงๆข้างในก็คือจะมีความเป็นเบบีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นสายแบบผู้ในตัวเรื่องมันจะเป็นสายแบบรับฟังน้องๆแล้วก็คอยเห็นถึงความสำคัญของแต่ละตัวว่าแต่ละตัวต้องไปทำอะไรใช่เป็นตัวกลางที่จะมาขอคำปรึกษาจากเลอีกทีแล้วก็ในเรื่องก็จะมีบอสย่อยอีกคนหนึ่งก็คือจอยที่รับบทเป็นพัชชาพลอยก็จะเป็น3 คนที่จะดูน้องๆอะไรเงี้ย จริงๆก็เหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลย เหมือนดึงคาแรคเตอร์จริงมา ถึงบอกว่าแบบเหมือนเราไปเล่นก็คือเราเอาชีวิตประจำวันของเราแต่เป็นเลเนี่ยเข้าไปข้างใน แต่ว่าตัวเลเขาจะมีความเจ้าเล่ห์นิดนึงตั้งแต่เริ่มต้นเลย แต่อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากความเป็นจริง เพราะว่าในความเป็นจริงเราไม่ได้เป็นคนเจ้าเล่ห์อะไรขนาดนั้นค่ะก็อันนี้ก็จะมีความต่างกันแค่นี้ค่ะ อะไรใหม่ๆ น่าจะเป็นเรื่องของการคนเยอะ เพราะว่าเรื่องนี้ปกติที่เราไปถ่ายก่อนหน้านี้จะมีนักแสดงหลักอยู่ไม่กี่คน เวลาเข้าซีนทีหนึ่งมันก็จะไม่ได้ใช้เวลามาก แต่ว่าอันนี้มันเป็นแม้จะเป็นซีนสั้นก็เหอะแต่ว่าใช้เวลาในการถ่ายเยอะ เพราะว่านักแสดงเยอะกล้องต้องรับหลายมุมหลายคัดอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่า1 วันเราต้องใช้เวลากันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันกว่าจะทำให้ได้ตามเบรกดาวน์อะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่มเช้าเลิกดึก ไม่ค่อยมีเพราะเป็นเรื่องที่เบาสมองที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยค่ะก็ไปกองก็คือจะแฮปปี้มากเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าเหมือนโฮอารมณ์เครียดเอาไว้หรือโฮอารมณ์กดดันจากบทที่เราเคยเล่นมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นการแบบเหมือนเป็นการผ่อนคลายซะมากกว่าสำหรับเรื่องนี้ค่ะจริงๆหนูอยากเป็นสาวออฟฟิศอะไรเงี้ยอยากแบบมีโต๊ะทำงานของตัวเองก็นั่งพิมพ์งานส่งอีเมลซึ่งเราเคยฝึกงานตอนแบบช่วงมหาลัยแล้วในเรื่องของการเกี่ยวกับอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเลือกสักหนึ่งอาชีพให้เป็นสาวออฟฟิศก็อยากเป็นเซลล์อยากเป็นเซลล์ค่ะใช่ AE คอยคุยตอบงานนู่นนี่นั่นหาแบบครีเอทีฟใช่ค่ะอยากทำ หนูก็อยากเป็นบอสแหละค่ะอยากเป็นเจ้าของบริษัทเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า ให้เราเป็นพนักงาน ไม่อยากเป็นก็พนักงานก็ถือว่าบอสก็ถือว่าเป็นพนักงาน โอเค เป็นพนักงานท่านหนึ่งที่เป็นประธานผู้บริหารอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็น organize ที่เป็นอยู่ในสายวงการบันเทิงอะไรเงี้ยทุกคนเลยอะ ทุกคนจินนี่มั้งคะคือจินนี่ก็คือในเรื่องชื่อซาเช่จะเป็นเด็กฝึกงานที่แบบเราไงอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยปกติถ้าเราเจอเด็กฝึกงานแบบนี้ในที่ทำงานจริง ๆ เราคงแบบ ไม่รับ ผ่านคือแบบทำอย่างนี้ได้ใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบกู๊ดบายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ก็ถือว่าเป็นสีสันบริษัทเราก็ต้องรับเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีเส้นเรื่อง หรือบางทีบริษัทอื่นอาจจะมีแบบนี้ก็ได้แบบเป็นเคสที่แบบบริษัทเราก็มีแบบนี้นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือซะว่าเป็นบริษัทแบบน่ารักอะไรก็แล้วกันค่ะอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ก็น่าจะเป็นจอยละกันคนใกล้ตัวเราถ้ารู้สึกว่าเพราะจอยจะเป็นคนแบบไปเซ็นเซอร์ได้ไหมเป็นคน เป็นคนแบบพูดแบบถ้าในชีวิตจริงคงใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้ยากอยู่อะเพราะในเรื่องเขาฉันจะด่าคนอื่นไปทั่วเลยแต่คือจริงๆไม่มีอะไร แต่ว่าเป็นคนแบบพูดแบบ พูดเลยพูดตรง พูดตรงที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบคาแรคเตอร์นี้มันแบบมันกวนว่ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าในชีวิตจริงคงไม่ทำงานกับคนอย่างเงี้ยในเรื่องนี้คือนอกเหนือจากคอมเมดี้อ่ะหนูว่ามันจะมีข้อคิดแทรกเข้าไปอยู่ตรงที่ว่าคุณจะได้เห็นว่าไอการที่เราจะบริหารคนมันต้องมีอะไรบ้างอย่างน้อยหนึ่งเลยในเรื่องเนี้ยบอสพุหรือว่าเลจะทำให้เห็นว่าการรับฟังและการไว้วางใจคนในการแจกจ่ายงานอ่ะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้บริษัทมันไปด้วยกันบางทีเราอาจจะไปเจอบอสที่แบบว่าทุกอย่างโฮไว้กับตัวเองฉันไม่ไว้ใจใครฉันจะทำคนเดียวหรืออะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้มันจะทำให้เห็นว่าบางทีการที่เราไว้ใจคนนี้เรารู้สึกว่าลองมอบงานให้ลูกน้องไปทำดูถ้าเขาทำได้ดีเราก็เบาไปด้วยแล้วบริษัทมันก็อุ้มกันไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีแต่ละ EP ก็จะมีข้อคิดแทรกเข้าไปไม่มากก็น้อยให้คนได้คิดตามนิดนึงในเรื่องของการบริหารคนอะไรเงี้ย หนูมองว่าเป็นทีมเวิร์กก็แล้วกันค่ะที่แบบต้องทำงานกันเป็นทีมเพื่อให้มันออกมาดี ไม่ใช่แค่ให้ได้ตัวเองมีชื่อเสียงอย่างเดียวแต่ว่าเพื่อบริษัทที่เรากำลังทำงานอยู่ด้วยให้มันได้เติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่แบบแค่หัวหน้าคนนึงหรือว่าแค่พนักงานคนนึงแต่มันคือทีมหนึ่งที่จะพาบริษัทเติบโตไปด้วยกันอันนี้ก็คือหนูก็คิดว่าสามารถใช้ได้กับทุกๆองค์กรทุกๆบริษัทที่เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็มองทุกคนเป็นทีมไม่ใช่แยกชั้นเป็นแบบเจ้านายลูกน้องอย่างเงี้ยหนูว่าสิ่งนี้มันจะทำให้บริษัทเติบโตไปได้ไกลแล้วก็มีความเชื่อใจไว้วางใจกันมากขึ้นค่ะแชร์ไอเดียกันความเข้าอกเข้าใจ การรับฟังการฟังนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยค่ะคือถ้าบางทีแบบคนที่เป็นบอสจะยึดติดกับการพูดซะมากกว่าคือแบบฉันจะมาถึงฉันก็พูดเลยสั่งเลยบางทีเหมือนแบบเราอาจจะไม่ได้รับฟังว่าวันนี้เฮ้ยฟังก่อนปัญหามันคืออะไรเฮ้ยฟังก่อนบางทีอันนี้ฉันไม่ถนัดเป็นอันนี้ได้ไหมหรือฟังก่อนอันนี้มันไม่ทันจริงๆขอเป็นเน้นๆอะไรอย่างเงี้ยคือพอมาเป็นเรื่องนี้ก็ทำให้เห็นว่าจริงๆการรับฟังปัญหาคนนี้บอสพูมันก็จะมีหน้าที่ฟังว่าเฮ้ยพี่หนูไม่ถนัดอันนี้ว่ะเฮ้ยพี่อันนี้เป็นคนที่ทำดีไหมหรืออะไรเงี้ยก็จะต้องเป็นหนูว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารควรมีก็คือหลักๆเลยคือการรับฟังเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันก็คือความเข้าอกเข้าใจค่ะก็ถ้าเราเป็นตัวบอสเองเราก็ต้องเข้าอกเข้าใจในตัวลูกน้องว่าโอเคบางทีถ้างานมันหนักไปก็อาจจะเบาลงหรือว่าหาผู้ช่วยให้หรือว่าในเรื่องของแบบการอยู่ด้วยกันต่างๆหรือว่าเอมพัตซีอะค่ะมันคือสิ่งสำคัญมากๆจริงๆที่จะทำให้เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสบายใจแล้วก็เชื่อใจไว้ใจกันได้ค่ะมันจะมีซีนหนึ่งที่ถ่ายช่วงแรกๆเลยค่ะก็คือซีนที่เรายกมาเมื่อกี้เคสแปลกๆก็คือที่ต้องเป็นร่างทรงซีนนั้นก็จะมีแบบทุกคนห้ามห่วงสวยอะถ้าห่วงสวยปั๊บมันจะไม่หาแน่นอนแต่กลายเป็นว่าทุกคนเล่นออกมาแบบใส่สุดก็จะเห็นน้องๆที่เล่นเป็นเรื่องแรกของพวกเขาด้วยรวมถึงแบบการพัฒนาของพวกเราด้วยที่แบบเล่นเป็นคอมเมดี้แบบคอมเมดี้จ๋าเลยในซีนนั้นนะมันต้องไม่ห่วงสวยจริงๆเพราะว่ามันต้องดัดเสียงว่ามันต้องทำหน้าแล้วมันต้องมีท่าทางเป็นหมามั่งเป็นคนมีอายุมั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่จำไม่ลืมเพราะว่าชอบที่ทุกคนแบบเต็มที่กับซีนนั้นแล้วมันสนุกด้วยนะซีนนั้นจริงๆมันสนุกก็จะเป็นตัวเปิดที่ทำให้เห็นถึงความวุ่นวายซีนนี้หนูก็ชอบค่ะจริงๆหนูจำไม่ได้เลยว่าถ่ายซีนอะไรไปถ่ายไปเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นเหตุการณ์น่าจะชอบซีนนี้เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันอำนวยให้แต่ละคนเชื่อในตัวละครไปเลยว่าแบบฉันเป็นตัวละครนี้ฉันเป็นตัวละครนี้แล้วก็เล่นตามความรู้สึกที่ได้รับมอบหมายมาค่ะอยากได้เป็นจอยอะอยากปากแซบบ้างอะอยากแบบหรือจะเป็นน้องมีนาอังกฤษคำไทยคำก็น่าสนใจเพราะว่าตัวละครมีน่าก็จะเป็นตัวที่แบบพูดไทยคำฝรั่งคำอะไรเงี้ยที่จะทำให้เราทุกคนจะต้องคอยตั้งใจฟังว่าพูดอะไรวะแบบแปลด้วยอะไรเงี้ยบางทีโอ้โหยากเลยอะภาษาอังกฤษได้ใช่แบบ like oh my god เคสนี้มันจะทำได้จริงๆเหรอคะพี่พรูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบการดัดเสียง over acting อะไรอย่างเงี้ยโอ้เยอะคือเมื่อก่อนตอนเด็กเนี่ยมันจะถูกปลูกฝังว่าฉันต้องเล่นเป็นนางเอกเท่านั้นนางเอกเท่านั้นความเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยอะตัวหลักมันคือพระเอกนางเอกแต่พอเราเริ่มมาอยู่ในวงการนักแสดงจริงๆหนูว่านักแสดงมันคือคุณต้องเล่นได้ทุกบทบาทที่เขาถูกวางว่าคาแรคเตอร์เรามันเหมาะสมกับบทนี้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้หนูรู้สึกว่าพอเราอยู่ในวงการนี้หนึ่งคือถ้าหนูเป็นนักแสดงจะไม่ห่วงสวยจะทำยังไงก็ได้ให้เรื่องนั้นมันสมกับคาแรคเตอร์ที่มันควรจะเป็นแล้วมันก็ทำให้เราเห็นจริงๆด้วยว่า
โอ้ยมันต่างจากมันเหมือนการสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณด้วยพลังงานที่เรามองว่าทำยังไงก็ได้ให้คนจำได้ว่าเป็นตัวนี้ไม่ใช่อิงฟ้าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ยิ่งอยู่ก็ยิ่งหลงรักการเป็นนักแสดงมากขึ้นมากขึ้นพอหนูไปเจอนักแสดงที่เป็นแบบมืออาชีพมากๆเนี่ยเขาก็จะสอนว่าแบบเฮ้ยหนูรู้ไหมว่าเหมือนแบบคนสวยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วเรื่อยๆมันมีทุกวันแต่ว่าคนที่มีความสามารถจริงๆหรือคนที่ทุ่มให้กับการแสดงจริงๆมันน้อยคนที่จะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เราแบบอยู่ในวงการไปนานๆเขาก็เลยสอนทริคเรามาก็คือจริงๆก็เป็นแม่สีดาที่เพิ่งเสียไปที่เจอกันในวิมานน้ำอะไรเงี้ย คำที่แม่สอนเราอิงฟ้าจำไม่ได้ เยอะมากมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่หนูร้องไห้จนหนูร้องไม่ไหวละในวิมานน้ำก็คือแบบมันเค้นร้องจะเริ่มเค้นและเริ่มดูไม่เลียวแล้วหนูก็เลยขอน้ำตาเทียมทีมงานเพราะมันเป็นช็อตสั้นๆที่จะเห็นแค่เราน้ำตาไหลแล้วแม่ก็บอกกับหนูว่าไม่เอาแบบเดี๋ยวแม่ส่งให้ดีกว่าถ้าเป็นนักแสดงเขาบอกว่าอันนี้คือคนสมัยใหม่ที่เขาเห็นมาเยอะมากกับการที่ใช้อุปกรณ์เสริมใช้ที่น้ำตาเทียมแต่ว่าเขาบอกแววตาคนเรามันโกหกไม่ได้เหมือนแบบตาดำคนเรามันโกหกไม่ได้เพราะฉะนั้นการร้องไห้อะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกไปไม่ถึงแล้วเขาจะส่งให้หนูก็เป็นคนแพ้น้ำตาคนด้วยอะแล้วพอเขาส่งมาให้ก็มันเลยทำให้ซีนนั้นออกมาดีมากๆก็เลยทำให้เราโอเคถ้าสมมุติว่าเราเอามาอัดแอปใช้ในเรื่องต่อๆไปถ้าเราไม่พร้อมหรือเราไปไม่ถึงก็สามารถที่จะขอเบรกก่อนคืออย่าไปรีบอย่ากดดันอย่าไปคิดว่ามันจะต้องแบบเอาให้ได้นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ตอนแรกหนูมองแค่นักแสดงก็คือนักแสดงกับอีกอันนึงที่ได้บทเรียนมาคือมันคือมีการเปรียบเทียบกันระหว่างก่อนหน้าจะเล่นหยดฝนกินสนิมเนี่ยหนูเล่นเป็นก็คือนักแสดงที่แสดงเป็นบทนั้นแต่พอมาหยดฝนกินสนิมเนี่ยหนูใช้จิตวิญญาณของตัวหนูเองอะเข้าไปในการเป็นหมอรันมันเลยทำให้รู้สึกว่าการแสดงมันไม่ใช่แค่อยู่หน้ากล้องแล้วแสดงมันคือจิตวิญญาณที่มันต้องออกมาจากข้างในความรู้สึกความเชื่อของตัวละครคาแรคเตอร์เหตุการณ์ต่างๆมันแบ็กกราวด์มันไม่ใช่แค่ได้บทมาแล้วจบมันคือได้บทมาปุ๊บคุณต้องไปตั้งคิดอีกว่าแบ็กกราวด์มันจะเป็นยังไงคือมันค่อนข้างลึกซึ้งแต่มันก็แล้วแต่คนแต่สำหรับหนูคิดว่าการแสดงของหนูก็คือการนำจิตวิญญาณของเราเนี่ยลงไปแบบเขาเรียกว่าไปสร้างตรงนั้นให้มันเกิดเป็นผลงานขึ้นมาค่ะในเรื่องการแสดงหนูก็ต้องยอมรับในฝีมือของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องรอผลงานที่จะแบบมากขึ้นไปกว่านี้อีกก็ไม่รู้ว่าจะเครียดจะกดดันอะไรไหมแต่ก็คิดว่ามันเป็นผลดีแน่นอนแล้วก็ทำได้ค่ะในไทยเก็บเรียบแล้วไปอินเตอร์ได้แล้ว สาธุค่ะ คือจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องแรกๆ ที่เล่นด้วยกันเราก็จะเห็นถึงความงอแงในบางอย่าง เช่นโอเคหนูเข้าใจได้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของความสวยความอะไรจะมีมุม มีอะไรที่แบบคนเราจะมั่นใจฝั่งนี้ มันจะมีการถกเถียงกันตลอดเรื่องมุมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเริ่มเห็นการพัฒนาของเขา ก็จะคอยบอกเขาว่าจริงๆอ่ะคือเขาเป็นคนสวยอยู่แล้วแบบในเรื่องของมุมเราก็มองว่ามุมไหนอ่ะเขาก็สวย และอยากให้เขาอ่ะโฟกัสเรื่องของแบบการแสดงซึ่งเราก็เห็นว่าพอในเรื่องถัดไปการแสดงของเขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นแล้วก็พอมาเรื่องล่าสุดที่ถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยก็เห็นว่าเขาแบบไม่ได้มายเรื่องของตรงนั้นแล้วนั่นแปลว่าหนูว่ามันก็จะเริ่มถึงจุดที่แบบเขาจะเข้าใจเองว่าการแสดงมันคืออะไรโดยที่เขาแบบไม่ต้องมานั่งคืออาจจะด้วยหนูเป็นแบบสายดาร์กว่าหนูแบบมองพยายามจะบอกเขาว่าการแสดงมันแบบถ้าเราห่วงสวยปั๊บมันจะไม่สวยทันทีอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้เขาแบบไปโฟกัสเรื่องของแบบซีนอารมณ์หรือซีนอะไรมากกว่าแล้วณปัจจุบันเขาก็สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมองตารู้ใจกันตั้งแต่ช่วงปีแรกๆเลยมั้งค่ะแต่ว่าในเรื่องของความเข้าใจหรือว่าการแบบเปิดอกเปิดใจคุยกันนู่นนั่นอะไรเงี้ยมันหนูว่ามันค่อยๆใช้เวลาทำลายกำแพงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนมันถึงจุดที่แบบไม่เหลือกำแพงแล้วเหลือแค่พี่อิงฟ้าน้องชาร์ลอตแค่นั้นไม่ได้มองว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วฉันจะต้องเป็นอิงลอตฉันจะต้องแบบไปกระหนุ่งกระหนิงกับเธอตลอดเวลามันก็ไม่ใช่อะไรอย่าง แต่ เงี้ย เรา ค่ะ คือพี่อิงฟ้ากับ พี่อิงฟ้าน้องชาร์ลอตที่เป็นการแบบสองคนใช้ชีวิตในการทำงานเลยอะค่ะแบบเรียวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่ามันคือเราสองคนกำลังทำตามความฝันตัวเองนี่แหละค่ะไม่ได้ถูกฟิกไม่ได้ถูกวางอะไรเอาไว้เท่าไหร่ประมาณนี้ เขาบอกว่าบางทีอะ เขาก็โตขึ้นบางอย่างมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนแบบเรา
เราโตอยู่แต่เขาเด็กไงบางทีมันก็จะมีความแบบใช่แล้วมันก็จะมีฟอร์มอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นว่าเหมือนแบบมันไม่รับฟังกันมันไม่เอาแบบไม่เอาความคิดของกันและกันอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นแต่พอเริ่มโตขึ้นมันจะทำให้นิ่งขึ้นแล้วก็สังเกตมากขึ้นแล้วก็ฟังมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแป๊บๆจะหมดปีจริงๆก็คอมพลีทกับทุกอย่างแล้วอะหมายถึงว่าเรื่องการแสดงโอเคเราก็มาถึงในจุดที่แบบหลังจากนี้เป็นกำไรเราแล้วถ้าเราจะได้โอกาสเล่นแต่ละเรื่องเป็นนางงามพวกเราก็คอมพลีทกันไปถึงขั้นว่าแบบเราก็มีตำแหน่งกันแล้วมีมงกันแล้วหลังจากนี้เหมือนแค่ปล่อยใจว่าแบบเอากำไรจากการทำงานเป็นความสุขที่เหมือนแบบ work life balance ให้มันดีก็พอไม่ทำงานจนเยอะเกินไปจนสุขภาพจิตเสียสุขภาพกายแย่หลังจากนี้แค่ทำงานไปด้วยมีความสุขในทุกๆวันก็โอเคแล้วอะ รอโอกาสต่างๆ เข้ามาไม่รีบชิวๆเชื่อในเรื่องของ right เวลา time เวลา ถ้าจะบอกตัวเองก็อยากจะบอกว่าเก่งมากที่ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาได้ แล้วก็เก่งมากที่รักตัวเองได้ในรูปแบบที่ถูกต้องสักทีแล้วก็อยากขอโทษที่เคยใจร้ายกับทั้งความคิดแล้วก็ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่2 อย่างใช่ไหมขอบคุณและขอโทษแค่ประมาณนี้ค่ะอยากบอกคนข้างๆว่าไม่ว่าจะอีกกี่ปี หนูก็จะวอลแวร์พี่อยู่จะในรูปแบบไหนจะยังไงไม่รู้แต่ก็จะมีหนูวอลแวร์อยู่ตลอด อดทนหน่อยนะคะ ชอบใช่ไหมล่ะคนวอลแวร์เนี่ยเดี๋ยวได้เจอวอลแวร์แน่เลย ชมแล้วกันค่ะก็เหมือนกันว่าแบบเก่งมากที่ปีนี้คือจริงๆมันอัดทุกอย่างไว้อยู่ในปีเดียวแล้วเราก็สามารถทำมันออกมาได้ดีในจุดที่ภูมิใจแล้วก็ถ้าอยากขอโทษก็คงจะเป็นไม่มีเรื่องอะไรต้องขอโทษเลยค่ะรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านการคิดผ่านการตัดสินใจมาแล้วอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองผิดพลาดก็เก็บไว้เป็นบทเรียนให้เราสตรองต่อไปในช่วงวัย31 ปีในปีต่อไปถ้าบอกว่าก็เก่งแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปกดดันแล้วก็พยายามนั่นแหละค่ะพยายามเคยพูดคำนี้ไปแล้วว่าอยากให้เขาแบบจริงใจกับตัวเองเขารู้สึกยังไงหรืออยากทำอะไรอยากพูดอะไรก็สามารถที่จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำได้แบบปกติแล้วก็อย่าไปกดดันตัวเองว่ามันจะต้องข้ามสเต็ปหรือว่ามันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อในเรื่องเวลาของเขาเช่นเดียวกันว่าเขายังมีช่วงเวลาที่จะต้องเติบโตอีกยาวไกลในเส้นทางวงการนี้ก็อย่าเพิ่งถอดใจก็เป็นกำลังใจให้ก็จะเฝ้ามองดูความสำเร็จของเขาเหมือนกันปีหน้าจริงๆก็น่าจะมีหลังจากที่จะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่จะได้ออนก็คือนาทีร้อยเล่ห์ค่ะในช่วงต้นปีก็มาดูฟีดแบ็กหลังจากนั้นว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเรื่องนี้ก็ตั้งใจมากๆไม่ต่างกับ Unlimited Love เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูอะเคยเฝ้ารอแล้วก็เคยตั้งเป้าหมายในระยะเวลาเท่านี้แล้วมันทำให้ตัวเองไม่ได้แฮปปี้เราเลยเปลี่ยนวิธีการในการแบบใช้ชีวิตในแบบวันต่อวันก็จริงแต่ก็อย่างน้อยไม่ลืมที่จะแบบว่าพัฒนาสิ่งที่ขาดเนี่ยเพื่อในอนาคตสักวันหนึ่งถ้ามันมาถึงเราพร้อมแล้วเราลุยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าคุณชอบสวยๆงามๆของสวยงามๆก็เรื่องนี้ตอบโจทย์ค่ะนาง 12 ถ้าชอบสาวสวยแล้วช นา อบ ง แบบ 12 เวอร์เรื่องเนี้ย ชอบสาวสวยสาวขี้เล่นสาวเซ็กซี่มีให้ทุกรูปแบบชอบแบบไหนมาดูก่อนได้เลยค่ะกับ Unlimited Love บริษัทนี้ไม่มีจำกัดค่ะทางช่องทางของ MGI Beyond ค่ะ ก็ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มนะคะ จริงๆ ก็จะเริ่มออนตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมนี้ หรือว่าก็จะมีเวอร์ชันอันคัดทางช่องทาง onegrand.vip นะคะเวลา 4 ทุ่มค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ